สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thai with Grace นะคะนี่คือช่องใหม่ที่ Grace ทำขึ้นมาเพื่อเนื้อหาเพื่อคอนเทนต์ภาษาไทยโดยเฉพาะเพราะว่าช่องเก่าที่ทำอยู่ดีๆก็มีคนมา subscribe เป็นหมื่นคนไม่รู้ว่ามาจากไหนนะคะคิดว่าเป็นเพราะว่า Polyglot Video ที่ Grace ทำแล้วก็แบบมีคนที่ไม่ใช่นักเรียนภาษาไทยที่ไม่ใช่กำลังเรียนภาษาไทยมา subscribe ด้วยก็เลยต้องเปลี่ยนช่องมาเป็นช่องนี้สำหรับภาษาไทยเพราะว่าตอนนี้ Grace มีแผนการที่อยากจะทำคอนเทนต์มากขึ้นอยากจะทำไลฟ์สำหรับผู้ชมมากขึ้นแล้วก็มีหลายๆอย่างโปรเจกต์หลายอย่างที่อยากทำตอนนี้มีนักเรียนหลายคนถาม Grace ว่ามีคอร์สไหมที่จริงแล้วตอนนี้ Grace กำลังทำคอร์ส beginner อยู่ค่ะแล้วก็มีนักเรียนอีกหลายคนที่บอกว่าทำไมไม่มีคอร์ส intermediate สักทีก็คือสรุปว่า Grace จะทำคอร์ส intermediate หลังจากที่เสร็จคอร์ส beginner แล้วก็ตอนนี้ Grace เริ่มทำ podcast ซึ่ง podcast นี้เป็นเริ่มต้นกับbeginner ก่อนเพราะฉะนั้นถ้าคนที่ฟังแล้วเข้าใจทุกอย่างที่ Grace พูดตอนนี้อาจจะไม่เหมาะสมกับ podcast นั้นเพราะว่า podcast ที่กำลังทำตอนนี้ค่อนข้างจะ basic Grace ทำ Patreon ขึ้นมาสำหรับคนที่อยากจะ support Grace ในสิ่งที่ Grace ทำในการสอนในการโพสต์วิดีโอในบน YouTube นะคะถ้าอยากจะ support หรือว่าอยากจะสนับสนุนก็กดที่ลิงก์ข้างล่างนี้นะคะหรือว่าข้างบนนี้ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ติดตามแล้วก็ subscribe มาในช่องนี้ Grace จะพยายามทำคอนเทนต์ที่มีเนื้อหาที่มีสาระแล้วก็จะพยายามช่วยทุกคน